สวัสดีค่ะวันนี้ใครๆก็เข้าครัวนะคะวันนี้เตยจะทำกีวีช็อตเค้กนะคะอันดับแรกเลยเราเอาไข่ไก่ใส่ลงไปในโบว์เลยค่ะแล้วก็ตัว SP ให้เราใช้ช้อนแล้วก็เอามาป้ายไว้ที่ตัวเครื่องตีเลยโอเคค่ะแล้วก็เทน้ำตาลใส่ลงไปเลยนะคะจะตีด้วยความเร็วปานกลางก่อนให้จนไข่ขาวกับตัวน้ำตาลทรายขึ้นฟูเป็นสีขาวค่ะพอเวลาเราตีจนส่วนผสมขึ้นฟูเป็นสีขาวๆแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวต่อไปเตยจะใส่แป้งคือแป้งที่ใส่เนี่ยเตยร่อนไว้กับผงฟูเรียบร้อยแล้วนะคะให้เราเทใส่ไปเลยให้เราใช้พายคนจนแป้งส่วนผสมของแป้งเนี่ยมันเป็นส่วนเดียวกับตัวไข่ที่เราตีไว้เมื่อสักครู่นี้เลยแต่ว่าก็ยังไม่ต้องละเอียดมากเพราะเดี๋ยวเราจะใช้เครื่องตีต่ออีกค่ะเราตีจนส่วนผสมของเราเหนียวข้นเป็นพับชั้นพับแบบนี้แล้วนะคะต่อไปเดี๋ยวเราจะใส่ตัวนมสดกับกลิ่นวานิลาเราใส่ผสมลงไปก่อนแบบนี้เลยก็ได้ค่ะแล้วก็ค่อยๆเปิดเครื่องตีนะคะให้เป็นแบบความเร็วต่ำเนาะโอเคพอตีได้สักพักหนึ่งเราช่วยเขาในการคนปาดอ่างให้เขานิดนึงนะคะให้ส่วนผสมมันที่อยู่ข้างล่างมันขึ้นมาแล้วก็ต่อไปเดี๋ยวเราจะใส่เนยที่เราละลายไว้ตัวเนยที่ละลายไว้เนี่ยในขณะที่ใส่ต้องเป็นเนยอุ่นนะคะเนยที่ยังอุ่นๆอยู่นะถ้าเย็นแล้วใส่ไม่ได้นะคะค่ะเมื่อเราตีจนส่วนผสมมันเข้ากันแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะใช้พายช่วยในการเช็คอีกทีนึงว่าตัวเนยละลายผสมกับตัวแป้งเรียบร้อยแล้วหรือยังนะคะโอเคของเตยเช็คเรียบร้อยแล้วตัวเนยละลายหมดแล้วเดี๋ยวจะเทลงพิมพ์แล้วก็นำเข้าเตาอบนะคะถ้าตีแล้วเนี่ยเนื้อเค้กมันต้องแบบว่าข้นๆแล้วก็เวลาเทลงพิมพ์มันค่ะตัวเค้กก็จะพับเป็นชั้นๆแบบเนี้ยแสดงว่าใช้ได้เตยนำเข้าอบนะคะที่อุณหภูมิ180องศาเปิดไฟบนไฟล่างแล้วก็เปิดพัดลมด้วยอบก็ประมาณ 35-40 นาทีค่ะเดี๋ยวเราจะมาทำแยมกีวีกันนะคะก็คือเราเอากีวีสดๆอะค่ะไปปั่นหลังจากนั้นก็ใส่น้ำตาลลงไปเลยนะคะแล้วก็เปิดไฟกลางแล้วก็คนให้เข้ากันจนน้ำตาลมันละลายหมดแล้วก็ตัวแยมกีวีเราก็จะข้นนิดๆนะคะเดี๋ยวเราเทใส่ถ้วยพักไว้ให้เย็นนะคะแล้วเดี๋ยวจะมาถึงขั้นตอนการประกอบเค้กกันค่ะเดี๋ยวเตยจะมาตีตัวครีมสดนะคะเพื่อที่จะเอาไปผสมกับตัวเค้กอีกรอบหนึ่งนะคะนี่คือเค้กกีวีนะคะที่เราอบเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเตยจะตัดด้านหน้ามันทิ้งออกไปแล้วก็ตกแต่งด้านข้างให้เรียบร้อยก่อนนะคะตอนนี้เตยตัดเค้กเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มประกอบตัวเค้กกีวีกันอันดับแรกเลยเดี๋ยวเราปาดตัวครีมสดลงไปก่อนแล้วก็ค่อยเอาตัวกีวีมาวางด้านบนนะคะโอเคเราวางตัวกีวีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราเอาเค้กที่เราตัดไว้ครึ่งหนึ่งเนี่ยมาโปะด้านบนแล้วก็ปาดครีมให้ทั่วเค้กอีกรอบนึงค่ะจะตกแต่งด้านบนด้วยแยมกีวีที่เราเตรียมไว้นะคะอันนี้เราจะใส่เป็นวิปปิ้งครีมสีขาวไปตรงกลางนะคะตอนนี้ตัวกีวีช็อตเค้กเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะถ้ายังไงเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูสูตรได้ที่ foodtravel.tv นะคะสำหรับวันนี้จะลาไปก่อนสวัสดีค่ะ